สำนักข่าว CNBC รายงานว่านายเจนสโตเทนเบิร์กระบุในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศนาโตณกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมว่านาโตจะหาทางมีส่วนร่วมในการส่งมอบอาวุธและอุปกรณ์ให้กับยูเครนเพิ่มมากขึ้นซึ่งปัจจุบันเป็นความรับผิดชอบของกลุ่มที่นำโดยสหรัฐสโตเทนเบิร์กกล่าวว่ายูเครนต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนหากมีความล่าช้าใดๆในการสนับสนุนอาจส่งผลกระทบต่อการสู้รบในทันทีดังนั้นจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการสนับสนุนของเรานอกจากนี้สโตเทนเบิร์กได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้แก่ยูเครนในระยะยาวเพื่อลดการพึ่งพาการบริจาคโดยสมัครใจและปฏิบัติตามพันธสัญญาของนาโต้มากขึ้นโดยจะหลีกเลี่ยงการสนับสนุนระยะสั้นแล้วหันไปสนับสนุนระยะยาวแบบหลายปีแทนอย่างไรก็ตามสโตเทนเบิร์กปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงโดยกล่าวว่าแผนให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่ยูเครนระยะเวลาหลายปีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของนาโต้ด้วยทั้งนี้สโตเทนเบิร์กกล่าวเสริมว่าพันธมิตรนาโต้ให้การสนับสนุนทางทหารทั้งหมด 99% แก่ยูเครนดังนั้นการเพิ่มบทบาทของนาโต้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของความพยายามดังกล่าวตามรายงานของรอยเตอร์เพื่อรักษาการสนับสนุนระยะยาวสำหรับเคียฟสโตเทนเบิร์กก็ได้เสนอแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเป็นระยะเวลา 5 ปีจัดตั้งกองทุน 100,000 ล้านยูโรหรือ 107,000 ล้านดอลลาร์มีรายงานว่าสหรัฐต้องรับผิดชอบมากขึ้นในการประสานงานความช่วยเหลือไปยังเคียฟจากสหรัฐท่ามกลางความกังวลว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะบ่อนทำลายการรณรงค์ของชาติตะวันตกเพื่อสนับสนุนยูเครนด้านอเล็กซานเดอร์ ครัชโกรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าภัยคุกคามด้านความปลอดภัยใดๆจากนาโต้ที่มีมาถึงรัสเซียเราจะไม่นิ่งเฉยและจะตอบโต้ครัชโกเผยว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัสเซียได้กล่าวถึงกิจกรรมของนาโต้ใกล้เขตชายแดนตะวันตกนาโต้กำลังขยายความคิดริเริ่มและอ้างว่าการขัดขวางการรุกรานของรัสเซียมอสโกได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการสะสมกำลังของพันธมิตรในยุโรปหลายครั้งเครมลินตั้งข้อสังเกตว่ารัสเซียไม่ได้คุกคามใครแต่ก็จะไม่เพิกเฉยต่อการกระทำที่อาจจะเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของตนผลการกระทำที่เสี่ยงภัยของประเทศสมาชิกนาโต้แม้แต่1 หรือ 2 ประเทศวิกฤตยูเครนอาจจะเกินขอบเขตทางภูมิศาสตร์และไปถึงระดับที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงคราชิโกยังกล่าวอีกว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์รัสเซียนาโต้ย่ำแย่ลงขณะที่ช่องทางการสื่อสารลดลงหรือระดับวิกฤตนาโต้ยุติความร่วมมือด้านพลเรือนและทหารกับรัสเซียเมื่อเดือนเมษายนปี 2014เขาแถลงอย่างมีนัยสำคัญระหว่างการให้สัมภาษณ์ของอเล็กซานเดอร์ ครัชโกรัฐมนตรีต่างประเทศกับสปุตนิกระบุว่ารัสเซียไม่มีความตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งทางทหารกับนาโต้หรือรัฐสมาชิกของพันธมิตรไม่มีประโยชน์ที่จะหารือเกี่ยวข้องกับข้อตกลงด้านความปลอดภัยที่เป็นไปได้กับตะวันตกตราบใดที่นาโต้ถือว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามโดยตรงทั้งนี้เองกระทรวงกลาโหมอังกฤษก็ได้ทำการประเมินไว้ว่ากองทัพรัสเซียยังคงเคลื่อนกำลังจากทิศตะวันตกของเมืองอัฟดิฟกาในจังหวัดโดเนสทางภาคตะวันออกของยูเครนอีกทั้งพบว่ากองทัพรัสเซียใกล้ที่จะเข้ายึดพื้นที่ชุมชนได้อีก2แห่งคือหมู่บ้านโอลิฟกาและหมู่บ้านทูนินเกและยังพยายามบุกยึดพื้นที่อื่นๆในจังหวัดโดเนสนอกจากการสูญเสียพื้นที่เพิ่มเติมภายในระยะเวลาเพียง1 เดือนเศษๆยังแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางในแนวตั้งรับของฝ่ายยูเครนที่ขาดแคลนเครื่องกระสุนและมีกำลังพลน้อยกว่าขณะที่รัสเซียยังสามารถเดินหน้ารุกคืบได้อย่างต่อเนื่องและเติมกำลังพลเข้าสู่พื้นที่รบได้เดือนละมากถึง 30,000 นายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ